ได้หมดทั้งต้นข้าวโพดหมักเหรออะไรอ่ะอ๋อของใครพี่อัญจิราเหรออ๋อย่าอะไรเนี่ยเดเปียเหรอกินลำต้นไม่ได้แค่สดเลยกินแค่สดเลย